บรรยากาศดีมากอันนี้ใช่เพลงของพี่โป้โยคีป่ะใช่ครับโอ้น้อยคนจะรู้จักนะครับผมชอบเพลงนี้ก็เลยแบบจำได้เพลงบรรเลงแล้วจริงๆผาลองโชว์เพลงของผาเองบ้างได้ไหมฮะโอ้โห Polycat นานมากแล้วครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นกีตาร์ด้วยเล่นซินธิไซเซอร์ครับครับดีใจมากครับแล้วก็ขอบคุณมากๆฮะที่ให้มาถ่ายทำที่บ้านของผานะครับครูผาเองก็เป็นสถาปนิกยางนาสตูดิโอนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทสถานวิทย์ที่อยู่ในเชียงใหม่ครับแต่รู้สึกว่าโหบรรยากาศของบ้านตั้งแต่เดินเข้ามามันแบบมันดีมากแล้วรู้สึกว่าชอบมุมเซมิเอาท์ดอร์มุมพักผ่อนที่แบบรู้สึกว่ามองไปทางไหนก็แบบน่านั่งหมดเลยฮะแต่ว่าเริ่มจากให้ผาพูดถึงเสน่ห์หรือว่าความรู้สึกที่มีต่อที่ดินตรงนี้นิดนึงว่าแบบตอนที่มาเห็นครั้งแรกทำไมถึงเลือกที่ตรงนี้ที่จะสร้างบ้านครับก็คือตอนแรกเนี่ยผมกับแฟนครับอยู่คอนโดในเมืองครับอยู่ใกล้กับมช.ครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็มีความคิดว่าอยากจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวอยากจะหาพื้นที่สร้างบ้านซึ่งผมกับแฟนเป็นโดยพื้นฐานครอบครัวอยู่ทางพะเยาครับก็เลยมีความคิดว่าถ้าเรามาซื้อพื้นที่ตรงดอยสะเก็ดตรงเนี้ยมันใกล้ทางที่จะไปพะเยาครับแล้วก็ประจวบกับว่ามีโอกาสได้ออกแบบอย่างนั้นได้ออกแบบบ้านข้างๆเนี่ยครับอ๋อเหรอใช่ครับบ้านไม้ตรงนี้อย่างนั้นออกแบบครับแล้วผมมาดูครั้งแรกผมก็ที่ตรงนี้มันแบบน่าสนใจตอนที่มาออกแบบผมก็เลยลวดถามว่าข้างๆขายไหมใช่ครับเขาก็บอกว่าขายผมก็เดินมาดูแล้วคือมันเห็นคือเราขับมาจากถนนใหญ่อะครับเข้ามาไม่ลึกมากแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเวิร์กระเบิดสเปซอะครับครับแล้วเราขับเข้ามาปุ๊บแล้วเราจะมาเผชิญกับทุ่งนาตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันส่วนตัวแล้วก็อีกอย่างนึงเราชอบให้วิวอยู่ทางด้านทิศเหนือเพราะว่าทิศเหนือคือทิศที่มันร่มตลอดทั้งวันครับแล้วก็มองเห็นภาพว่าโอเคชานบ้านเราต้องหันไปทางเหนือพอเราเห็นปุ๊บแล้วเราเห็นภาพบ้านแสดงว่ามันน่าจะโอเคครับก็เลยตัดสินใจซื้อแล้วก็ออกแบบร่วมกับแฟนครับจริงๆชอบคำว่าพอเรามาเห็นที่ดินปุ๊บเรามองเห็นภาพบ้านมองเห็นมุมต่างๆในบ้านจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้เราพอจะตัดสินใจได้นะว่าที่นี้มันใช่สำหรับเราไหมใช่ครับซึ่งนอกจากเห็นวิวทุ่งนาแล้วไกลๆที่เราเห็นตรงนั้นนี่คือเป็นวัดพระธาตุดอยสะเก็ดครับที่ดินตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ1 ไร่ครับ1 ไร่แล้วตอนแรกที่มาเริ่มทำเนี่ยเริ่มจากพวกเรื่องของการฟื้นฟูนิเวศรอบๆก่อนไหมหรือว่าจริงๆเรามองเรื่องของตัวบ้านก่อนอะไรเงี้ยผมมองเรื่องตัวบ้านที่ทางบ้านก่อนนะครับว่าโอเคคือตอนสร้างบ้านหลังด้านข้างครับเขาก็ขึ้นพร้อมๆกันแต่ทีนี้เราโชคดีที่ว่าคือลักษณะของบ้านนะครับชานบ้านเนี่ยมันควรจะเปิดทางด้านทิศตะวันออกครับเพราะว่าทิศตะวันตกคือทิศที่มันร้อนใช่ไหมครับเราก็เลยวางพวกห้องน้ำพวกห้องเก็บของไว้บังบ้านบ้านด้านหลังครับก็ทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวได้แล้วก็เราก็จะเหลือพื้นที่ขุดสระว่าเป็นคนชอบมองเห็นน้ำครับแล้วก็ประโยชน์จากที่ขุดสระครับเอาดินมาถมครับมาถมตรงจุดที่เราสร้างบ้านครับแล้วเราก็จะได้สระด้วยครับแล้วก็ผมก็วางแลนด์สเคปไอ้ต้นไม้ประธานตรงเนี้ยก็ตั้งใจให้มันวางตรงนี้เลยครับอันนี้4 ปีกว่าครับจากตอนแรกก็คือต้นเล็กๆต้นเล็กผมให้แฟนปลูกตอนนี้มันก็โตตั้งใจให้มันเป็นไม้ประธานแล้วก็ให้ร่มเงาครับก็คือช่วงเช้าตอนออกฝั่งนี้ใช่ไหมใช่ครับจันทบุรีก็จะช่วยกรองแสงครับแต่ดูรู้สึกว่ามันดูลงตัวนะคือจังหวะตรงการทำลานตรงนี้มันก็โค้งไปนะครับแล้วก็เห็นต้นจันทบุรีขึ้นมาส่วนของการขุดสระแล้วก็ให้มันเป็นฟรีฟอร์มโค้งยาวใช่ครับจริงๆอย่างการที่เราเคยได้ทำงานกับอาจารย์จุลพรใช่ไหมครับมันก็มีแนวความคิดเรื่องของการจัดการพื้นที่เข้ามาเสริมด้วยใช่ครับคือ
ในความคิดที่แกปลูกฝังมาเลยก็คือจะเป็นปลูกไม้พื้นถิ่นครับส่วนใหญ่จะเป็นไม้ป่าแล้วก็แกจะให้ปลูกจากต้นกล้าครับรากเนี่ยมันลึกครับเราไม่ต้องมาใส่พวกไม้ค้ำแล้วก็ปลูกต้นไม้ไปพร้อมกับการเริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่ในบ้านผมว่ามันจะเกิดความผูกพันนะครับมันจะสังเกตว่ามันต้นเนี่ยมันโตช้าโตเร็วชอบน้ำไม่ชอบน้ำเนี่ยแล้วพอมันโตขึ้นเราจะผูกพันกับมันมากกว่าที่จะยกมันมาเป็นต้นใหญ่วางเลยแล้วก็ผมก็ชอบเดินป่าครับแล้วก็ชอบดูต้นไม้แล้วก็งานออกแบบผมก็จะสเปคต้นไม้ให้กับลูกค้าด้วยครับผมก็จะเหมาะทำงานยางนาผมตอนนี้ผมทำในพาร์ทของแลนด์สเคปด้วยครับก็คือผ่านรับผิดชอบแลนด์สเคปเป็นหลักเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสเปคต้นไม้ให้กับลูกค้าผมว่าคิดว่าถ้าเราเริ่มปลูกเองแล้วเรารู้ว่าต้นนี้มันใบร่วงเยอะใบร่วงน้อยโตช้ากิ่งแผ่หรือกิ่งตรงเนี่ยเราสามารถพูดกับลูกค้าได้อย่างเต็มปากเพราะเราเห็นมันไอ้ต้นไม้ที่ผมปลูกผมก็จะเป็นต้นไม้ที่ผมจะสเปคให้กับลูกค้าครับจริงๆเป็นแนวคิดที่ดีเลยนะแล้วก็หลายๆคนเองเหมือนพอเรารอไม่ได้เนอะเราก็อยากได้แล้วก็ไปเอาไม้ล้อมมาใช่ซึ่งจริงๆนอกจากมันไม่แข็งแรงแล้วก็มีค้ำยันก็ไม่สวยด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าคือการที่เราได้รู้จักต้นไม้ใช่ไหมใช่ครับเดี๋ยวก่อนที่จะย้ายไปมุมอื่นอยากให้เล่าถึงชื่อของยางนาสตูดิโอหนึ่งเพราะว่ามีโอกาสไปฟังความหมายมาแล้วรู้สึกชอบมากเลยการตั้งชื่อยางนาครับยางนาคือมาจากชื่อต้นไม้ครับถ้าสังเกตเห็นชัดๆเลยคือเส้นเชียงใหม่สารพีที่เป็นต้นยางสูงๆนะครับเขาปลูกเอาไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้หมายเมืองครับเมื่อก่อนเขาจะปลูกตรงริมทางเกวียนปลูกเพื่อบ่งบอกว่าเนี่ยคุณกำลังจะเข้าสู่เมืองเชียงใหม่ละคือมันจะมองเห็นไกลๆเลยครับกว่ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ยมันต้องใช้เวลาแบบ50 ปี70 ปีอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นแนวคิดว่าเราอยากจะทำงานสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นให้มันเป็นเหมือนหมุดหมายส่งต่อองค์ความรู้เรื่องงานพื้นถิ่นให้กับลูกหลานครับก็ให้มันเป็นหมุดหมายที่สำคัญหมุดหนึ่งของงานสถาปัตยกรรมครับชาญนี้ก็มีมุมให้นั่งได้หลายจุดเลยนะใช่ครับอันนี้เป็นพื้นที่รับแขกรับเพื่อนๆครับแล้วก็มีตรงนี้นี่เป็นเหมือนบาร์ด้วยอันนี้สั่งเครื่องดื่มได้ป่ะได้ครับเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวชงให้พี่ได้ครับทีนี้อยากถามผาว่าพอเราจะมาเริ่มทำบ้านแล้วอะเรามีภาพของบ้านเป็นแบบไหนบ้านในฝันของเราหรือว่าแบบภาษาสถาปัตยกรรมของตัวบ้านเองมันจะต้องเป็นพื้นถิ่นตามแบบที่ปกติยางนาทำเลยไหมหรือว่าจริงๆเรามองไว้แตกต่างหรือเปล่าคือโดยส่วนตัวครับคือชอบบ้านที่มันมีสัดส่วนที่มันกระชับครับไม่ได้โอเวอร์สเกลจากสัดส่วนเรามากนักครับจะเห็นว่าพวกชายคาหรือว่าพวกประตูหน้าต่างสัดส่วนมันจะสอดคล้องกับไซส์ผมผมก็คือไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่นะมันพี่แก้วจะสังเกตว่าบางจุดพี่แก้วหัวแบบเกือบโดนอะไรเงี้ยเมื่อกี้ผาเขาบอกอยู่ว่าประตูก็จะไม่ถึง2 เมตรใช่ครับประตูก็จะ1.88 ครับเนี่ยผมชอบในสัดส่วนอย่างนี้อย่างพวกสเกลของช่วงเสาผมก็บ้านนี้ก็ไม่เกิน3.5 เมตรครับก็เป็นสัดส่วนที่ถอดมาจากสัดส่วนชาวบ้านครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นจากรูปด้านหน้าเวลาตอนพี่ขับรถเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นสิ่งที่ผาบอกว่าเรื่องของสเกลมันก็จะดูเหมือนคล้ายๆมีการทอนสเกลด้วยคือไม่ได้โปร่งทีเดียวเลยแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปนะเป็นหลังคาจั่วที่ซ้อนกันครับก็คือหลังคาจั่วเนี่ยมันยาวมันคือหลังคาหลักเนาะยาวลงมาผมใช้วิธีลาดตัวชายคาครับตั้งแต่ข้างบนเนี่ยลงมาเลยรวมถึงด้านหลังที่เป็นห้องน้ำด้วยครับจะสังเกตว่าตรงกลางบ้านที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันจะโปร่งโล่งเนาะเพราะว่าเราต้องการความโล่งแล้วก็รับแสงครับแต่สัดส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเราไม่ได้ต้องการความโล่งโปร่งมาก
มันก็จะเป็นช่วงของชายคาพอดีซึ่งมันก็จะต่ำอย่างถ้าพี่แก๊ปเข้ามันก็จะแบบใช่ค่อนข้างต่ำนิดนึงใช่ครับสัดส่วนต่ำเราจะเห็นว่าชายคามันยื่นลงมาเยอะมากคือถ้าเทียบก็เหมือนคนใส่หมวกที่แบบโอ้มันคุมลงมาเยอะใช่ครับมันจะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างทุ้มมันจะเหมือนบ้านพื้นถิ่นครับแล้วก็ตัวแมสของตัวบ้านเนี่ยก็คือจะมีส่วนหลักกับส่วนตรงนี้ที่เป็นเหมือนอีกหนึ่งหลังแล้วก็หลังคามาเชื่อมกันใช่ไหมใช่ครับตรงนี้มันจะเป็นครัวแล้วก็ตรงกลางตัวเนี้ยนี่คือจุดที่เราอยู่ครับพื้นที่ตรงกลางก็จะเป็นชานโล่งๆใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำครับถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะเรียกว่าห้อมลินคือมันจะเป็นจุดที่ชายคาของหลังหลักกับหลังรองเนี่ยมันมาชนกันนะครับก็จะเป็นห้อมลินตรงนี้ครับแล้วตอนที่เริ่มทำบ้านนะเห็นว่าก็คือเราไปเอาไม้มาจากบ้านเก่าคือไปซื้อบ้านเก่ามาเลยใช่ไหมครับก็คือพอดีว่าที่พะเยาครับผมกับแฟนพื้นเพเป็นคนพะเยาเนาะแล้วก็ญาติเขาก็โทรมาบอกว่ามันมีบ้านขายซึ่งราคามันถูกครับหลักการก็คือเราไปดูว่าเราจะใช้อะไรในบ้านหลังนั้นครับใช้เสาได้ใช้โครงหลังคาได้ใช้โครงพื้นได้บวกกับมาซื้อเพิ่มด้วยครับซื้อไม้จากร้านไม้เก่าครับจะเป็นไม้เก่าทั้งหมดเลยใช่ครับว่าไม้เก่ามันเนื้อไม้อะครับมันจะมีรูพุนของเนื้อไม้เนาะถ้าเป็นไม้ใหม่อะมันจะไม่ได้ถูกผ่านแดดผ่านฝนมาเท่ากับไม้เก่าจะมีความยืดหดได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นไม้เก่าเนี่ยมันเหมือนว่ามันยืดหดมาพอสมควรละการใช้ไม้เก่ามันก็เลยจะลดปัญหาเรื่องยืดหดแต่ถามว่ายืดหดไหมก็ยืดหดอยู่ใช่ครับแต่พี่เคยฟังก็เคยอ่านมาเหมือนกันว่าจริงๆก่อนหน้านี้คือทางยางนาซูโรเวลาทำงานก็จะมีการซื้อบ้านเก่ามาใช่ไหมครับทีนี้เมื่อกี้เรามีคุยกันว่าแบบปกติเวลาจะรื้อบ้านเก่ามามันก็จะมีหลักการของมันเหมือนกันแล้วก็ต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญเหมือนเป็นคนละทีมเลยด้วยใช่ไหมใช่ครับคือทีมสร้างจะให้ไปรื้อเนี่ยกระบวนการมันจะคนละอย่างนะครับกินกาแฟได้คือถ้ารื้อเนี่ยต้องเป็นทีมช่างรื้อครับเขาจะรู้ว่าจะรื้อตรงไหนก่อนมันเป็นเหมือนกระบวนการย้อนกลับครับคนที่รื้อเขาจะคิดคนละอย่างกับคนสร้างอันคนรื้อก็ต้องเป็นทีมรื้อเขาจะรู้ว่ารื้อยังไงไม่ให้ไม้แตกถ้าเรารื้อเลยเนี่ยไม้มันจะแตกเขาเลยต้องฉีดน้ำก่อนวันนึงครับฉีดเพื่อให้ไม้มันขยายตัวครับขยายตัวเวลารื้อตะปูมันจะถอนง่ายทีนี้พูดถึงเรื่องของตัวดีไซน์ภายนอกแนวทางในการที่เราเลือกโทนสีหรือว่ารูปแบบสไตล์ตรงนี้มันถูกคิดมาจากอะไรบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับก็จะไม้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะดูแลรักษาเยอะครับก็เลยตัดสินใจกับแฟนแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยเพราะมันมีปูนมามันก็จะประหยัดครับแล้วก็เรื่องของสีไม้เนี่ยผมชอบสีไม้เข้มเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับชาวบ้านก็จะใช้วิธีเอาน้ำมันเครื่องเก่าทากันปวกครับไม้ก็จะที่ไม้หมดเลยเขาจะทาที่ตีนเสาครับจะสังเกตว่าตรงตีนเสาบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีผ้ามัดแล้วก็ผ้าเนี่ยเขาจะเอาชุบน้ำมันเครื่องเก่าแล้วมันจะทำให้ตัวตีนเสาโคนเสามันมีสีเข้มแล้วผมก็ชอบมันดูขลังดีอ่ะมันดูขลังมันดูอบอุ่นดีก็เลยหยิบเอาโทนสีเนี่ยมาใช้ก็เลยทาแต่ว่าเนี้ยผมไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องครับก็จะเป็นวานิชดำครับแต่ก็คือจะได้โทนสีที่ใกล้เคียงกับเวลาทาน้ำมันเครื่องเก่าใช่ครับเวลามันโดนแดดโดนฝนมันจะซีดดูขลังดีแต่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยใช่ไหมที่เขาใช้น้ำมันเครื่องแล้วมันก็กันได้จริงๆกันได้ครับแต่มันก็จะมีเรื่องของกลิ่นที่มันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพครับก็เลยเห็นตัวดีไซน์ภายนอกที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นโทนสีเข้มครับทีนี้เดี๋ยวเราไล่มานิดนึงว่าเวลาเราเดินเข้ามาบ้านครับตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนระดับนิดนึงนะฮะแล้วก็มุมแรกที่พี่เห็นตรงนี้ที่พี่ชอบเลยก็คือเป็นมุมแบบที่เก็บรองเท้าครับคือจริงๆตรงเนี้ยผมดัดแปลงมาจากถ้าเป็นบ้านสมัยก่อนมันจะเขาเรียกว่าเป็นฮานน้ำคือเวลาบ้านสมัยก่อนเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมามันจะมีกับโอ่งใช่ครับเมื่อก่อนเวลาคนเดินทางเขาก็จะตั้งเนี่ยฮานน้ำไว้ให้คนเดินทางเดินเกวียนอะไรเงี้ยมากินนี่ผมก็ดัดแปลงว่าเหมือนเป็นซุ้มหรือเป็นอะไรที่มันดูแล้วมันเชื้อเชิญก่อนที่มันจะมาเป็นพื้นที่ที่มัน
สูงนะครับมันก็จะรู้สึกเชื้อเชิญเหมือนตัวห้างน้ำมันก็สัดส่วนก็จะเล็กๆครับตอนนี้ก็ดัดแปลงเป็นพื้นที่วางรองเท้าไปซะแล้วก็ทำเป็นมุมนั่งใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้ได้คือ circulation เวลาเดินอ่ะมันจะไม่ได้แบบพุ่งตรงเข้ามานะเหมือนต้องอ้อมขึ้นมานิดนึงครับแล้วก็จะมาเจอพื้นที่ส่วนของชานตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็คือเหมือนที่ผาบอกมันถูกดีไซน์มาเพื่อที่รองรับเวลาเกิดมีแขกมีเพื่อนมาใช่ไหมครับอยากให้มาถึงปุ๊บเนี่ยไม่ต้องมาถอดรองเท้าเข้าบ้านเข้าอะไรก็คือมาถึงปุ๊บก็ไหลเข้ามาแล้วก็มานั่งตรงนี้เลยแล้วก็เทควิวเลยครับผมชอบทำกับข้าวก็อยู่ตรงนี้คุยกับเพื่อนได้เนี่ยตรงนี้มันก็จะไหลเข้าหากันคือมันก็จะเปิดโอเพนหมดครับคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีความเป็นเหมือนแบบพับลิกหรือจะบอกเป็นเซมิพับลิกก็ได้นะครับก็คือจริงๆคนทั่วไปมาถึงเพื่อนมาก็อยู่ตรงนี้ได้เลยใช่ไม่ต้องเข้าไปที่ตัวบ้านด้วยใช่ครับเวลาแฟนนั่งทำงานหรือว่าญาติแล้วก็เขาก็อยู่ในบ้านได้แล้วก็ไม่ได้ถูกรบกวนครับใช่ปกติเรากับเพื่อนก็รบกวนแฟนบ่อยไงก็บ่อยอยู่ครับบ่อยอยู่แต่อันนี้คือภาพที่มีในหัวเลยก็คืออยากได้ครัวแยกออกมาครับก็ตรงครัวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผมใช้ชีวิตชอบใช้ชีวิตตรงครัวตอนเย็นตอนเย็นเป็นเวลาที่ทำกับข้าวครับว่าตอนทำกับข้าวเป็นช่วงเวลาผ่อนคลายครับซึ่งจริงๆก็ถือว่าดีนะเราไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นควันอะไรด้วยนะเพราะมันแยกออกมาชัดเจนมีให้พาเข้ามาในบ้านนะครับดูเรื่องของสเกลตรงนี้กันนิดนึงนะฮะอย่างที่พาบอกแล้วจะค่อนข้างกระชับอย่างประตูนี่ก็คือ2 เมตรครับมันจะสอดคล้องกับประตูหน้าต่างเก่าที่เราซื้อมาครับมาประตูหน้าต่างชาวบ้านเก่ามันจะไม่ถึง2 เมตรครับก็เลยออกแบบให้มันสัดส่วนชอบสัดส่วนอย่างเงี้ยครับคือพอมันลดลงมาแค่10 กว่าเซนนะผมว่ามันสร้างความรู้สึกได้สร้างความรู้สึกแตกต่างได้ครับแต่ว่าจริงๆผามีเล่าให้พี่ฟังว่าเรื่องของขนาดไม้อ่ะมันมีความเป็นมาตั้งแต่แบบยุคสมัยก่อนเลยด้วยใช่ไหมใช่ครับคือสมัยก่อนมันต้องไปล้มไม้ในป่าแล้วก็ลากมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ลากไม้ที่มันใหญ่เกินกว่าตัวเขาเวลามาสร้างบ้านเขาก็จะสร้างให้มันพออยู่ได้สัดส่วนมันก็จะไม่ได้โอโถงจะเห็นว่าสัดส่วนชาวบ้านมันจะเขาสูงแค่ไหนเขาก็จะสร้างไม่ให้สูงไปกว่าเขามากจะไม่เหมือนกับคุ้มหรือว่าวัดที่มีช้างไปลากถ้ามีช้างลากเขาก็สร้างสัดส่วนที่มันใหญ่ได้ครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมบ้านชาวบ้านมันมีสเกลที่มันไม่ตายตัวครับมันจะสอดคล้องไปกับตัวผู้อยู่อาศัยครับทีนี้พอเข้ามาในบ้านพื้นที่ส่วนแรกอันนี้เป็นฟังก์ชันอะไรครับก็นี่เป็นโถงครับถ้าเกิดว่าเปิดประตูเข้ามาก็เป็นโถงกลางครับเป็นโถงบันไดด้วยแล้วก็โถงเอาไว้ถ้าเกิดว่าช่วงตอนเนี้ยคือโต๊ะกินข้าวอะครับมันอยู่นอกเนาะถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนมันสาดเราก็สามารถที่จะยกโต๊ะเตี้ยเนี่ยมาวางแล้วก็ทานข้าวได้ตัวนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่ทางไดนิ่งเก็บข้าวแทนหรือแม้กระทั่งช่วงเย็นแฟนก็จะเอาเสื่อโยคะมาปูแล้วก็เล่นโยคะได้มันก็เป็นโถงที่มันค่อนข้างอเนกประสงค์ครับใช่ครับนี่ก็วางพวกหนังสือเนาะครับตรงนี้ผมก็ทำเป็นบิวพร้อมกับทำบ้านเลยเพราะว่าหนังสือก็ค่อนข้างเยอะครับก็ด้านหลังก็จะเป็นห้องนอนซึ่งอันนี้ห้องนอนแขกใช่ไหมครับอันนี้เป็นห้องนอนแขกแล้วก็มีห้องน้ำด้านหลังครับห้องน้ำก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกครับซึ่งมันก็จะได้รับแดดก็จะฆ่าเชื้อตัวห้องน้ำก็คือจะเข้าได้จาก2 ทางเลยคือเข้าจากห้องนอนก็ได้หรือว่าเราเข้าจากตัวบันไดทางนี้ก็ได้ครับอีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบก็คือเรื่องของ space ภายในพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า space มันค่อนข้างสูงโปร่งเลยนะแล้วก็ตัวระดับของ space เนี่ยคือก้อนด้านหน้าสูงระดับหนึ่งแต่พอจากโถงบันไดขึ้นไปถึงชั้น2เนี่ยมันก็สูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะมันมีมิติที่น่าสนใจฮะแล้วก็จริงๆมันก็จะเห็นจากด้านหน้าแล้วว่ามันเป็นเหมือนอาคารจั่วที่ซ้อนกันครับตรงนี้มันเป็นพื้นที่โถงทางเข้านะครับก็เลยอยากให้มันรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งครับหนึ่งคือเพื่อรับแสงด้วยแล้วก็ความรู้สึกของการต่อเนื่องกับตัวชั้น2ได้โชว์โครงสร้างด้วยโครงสร้างหลังคาโครงสร้างผนังโครงสร้างบันไดพวกนี้ครับพื้นครับ
ซึ่งจริงๆถ้ามองไปในเรื่องของโครงสร้างต่างๆนี่ก็คือเหมือนเราค่อนข้างจะโชว์แบบเปลือยเลยนะครับคือโครงสร้างไม้ครับมันมีความงามในตัวของมันเองเราก็เลยไม่ได้ต้องไปปิดไปบังมันเหมือนกับโครงสร้างเหล็กครับทีนี้ให้ผาพูดถึงการเรียนออกแบบช่องแสงฝั่งนี้นิดนึงครับเขาเรียกว่าเป็นตาแสงครับถ้าเป็นบ้านชาวบ้านก็เอาไว้กองแสงก่อนที่จะมาถึงตัวบ้านอันนี้ผมทำเป็นพื้นที่สูงเนี่ยข้างบนก็จะเป็นติดมุ้งลวดครับแล้วก็ส่วนไอ้ตาแสงตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่ฝนสาดผมก็เลยกุตัวกระจกครับแล้วก็บานกระทุ้งตรงเนี้ยสาเหตุที่เป็นบานกระทุ้งเพราะว่าทิศใต้เนี่ยฝนมันสาดได้พอมันเป็นกระทุ้งปุ๊บเวลาฝนตกมันก็ยังกันฝนได้ถ้าเป็นบานเปิดเนี่ยมันก็จะฝนมันก็จะสาดเข้ามาครับแต่ว่าอันนี้มันมีดีเทลที่เจ๋งตรงที่ตรงกลางระหว่าง2บานมันไม่มีโครงข้าวไม่มีโครงนะครับก็ใช้ปกติจะมีโครงข้าวไม้ตรงเนี้ยเพื่อที่จะเป็นตัวล็อกของไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับแต่นี้ผมใช้บานมันเองบานตัวล่างเป็นตัวติดตัวล็อกไว้เลยใช่ครับเวลาเปิดมันก็จะได้โล่งไม่มีเส้นขาดครับเดี๋ยวให้ลองปิดดูนะครับครับจะหลับพอดีก็ถ้ามาดูฝั่งนี้เราจะเห็นในเรื่องของสัดส่วนของปูนกับไม้ใช่ไหมครับคือสัดส่วนไม้มันจะ1ส่วนครับแล้วก็ความสูงของปูนเนี่ย2ส่วนครับมันจะทำให้ถ้าเป็นครึ่งอ่ะผมว่ามันจะไม่ค่อยงามครับก็เลยแบ่งเป็นสัดส่วนแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นช่องลมครับอากาศร้อนลอยขึ้นแล้วก็ให้ลมมันพัดครับโฟครับมุมนั้นเห็นมีแบบการแบบเข้าดิ้นเข้าเดือยด้วยใช่ไหมครับอันนี้มันจะเป็นแขนนางของตัวกันศาสตร์ของหลังคาข้างนอกครับก็ใช้วิธีเป็นแขนนางไม้ครับเสียบทะลุเสามาแล้วก็ใส่เดือยครับเขาเรียกว่าแขนนางเหรอครับครับแขนนางครับข้ามยันครับจริงๆก็จะมีดีเทลในหลายจุดนะฮะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆไล่ดูไปในแต่ละส่วนของบ้านเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้พาไปดูห้องทำงานนะครับซึ่งก็จะอยู่ด้านหลังบ้านก็เป็นจุดที่เห็นวิวทุ่งนาสวยๆเหมือนกันครับในห้องทำงานแล้วนะครับห้องนี้ก็จะเห็นวิวทุ่งนากว้างๆสวยๆเลยนะครับวันนี้ก็คือผาตั้งใจเลือกให้ตำแหน่งของห้องทำงานคืออยู่จุดนี้เลยนะใช่ครับเพราะว่าตอนสร้างบ้านนะครับคืออยากที่จะทำงานอยู่กับบ้านเพราะฉะนั้นห้องทางด้านทิศเหนือของบ้านเนี่ยเป็นห้องที่เย็นที่สุดครับก็เลยไว้เป็นจุดที่เราใช้ชีวิตตอนกลางวันบ่อยสุดก็จะเป็นห้องทำงานแล้วก็ถ้ากลางวันเราง่วงแล้วก็งีบโซฟาได้ทำให้ห้องนี้เป็นห้องที่ใช้ชีวิตบ่อยก็จะเชื่อมโยงกับสระเชื่อมโยงกับนาแล้วก็วิวของภูเขาอย่างเมื่อกี้ที่ผาบอกก็คือมันจะมีประตูฝั่งนี้นะครับที่เปิดออกแล้วก็มีส่วนของระเบียงเล็กๆนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันเปิดออกไปก็จะเป็นมุมที่เรานั่งตั้งแต่ตอนเปิดคลิปครับมาทุกฉากจริงๆชื่ออะไรนะครับตัวนี้ซีซ่าครับซีซ่าอันนี้ก็เป็นที่ประจำเขาเลยว่าเนี่ยมันชอบมาอยู่ตรงหน้าแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยครับอีกจุดหนึ่งที่อยากถามก็คือจะเห็นว่ามีการดีไซน์ตัวคอ2ข้างบนด้วยครับข้อ2เนี่ยคือ1คือรับแสงครับแล้วก็2คือไม่ให้ผนังมันทึบตันเกินมันมาช่วยเบรกความแข็งของตัวผนังปูนนะครับครับซึ่งอันนี้ก็จะได้แสงธรรมชาติเข้ามาพอสมควรเลยแล้วก็จริงๆแล้วแต่นะอย่างบางที่ก็อาจจะทำเป็นเหมือนเป็นช่องลมพัดก็ได้ใช่ครับก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยถ้าหน้าร้อนจริงๆมันก็ร้อนประมาณ2เดือนเราก็เลยต้องติดกระจกเพราะว่าเราต้องติดแอร์ครับคือแอร์นี่มันเลี่ยงไม่ได้ครับอีกอย่างนึงคือผามีบอกว่าบ้านหลังนี้จริงๆก็คืออยู่มาประมาณเกือบ5 ปีแล้วแล้วก็ผ่านการรีโนเวทมาแล้วด้วยใช่ไหมใช่ครับมันก็พออยู่ปุ๊บเนี่ยเนื่องจากมันติดนาครับมันก็เลยจะมีหนูขึ้นฝ้าครับเมื่อก่อนมันจะมีฝ้าไม้นะครับก็เลยแก้ไขปัญหาโดยการเอาฝ้าออก
ครับฝ้าออก อ๋อ แต่ว่าเราไม่อยากเห็นระบบท่อข้างบนครับ ก็เลยใช้วิธีตีไอตัวระแนงไม้ตัวเนี้ยเอามาพราง1คือพรางระบบท่อข้างบนครับแล้วก็2คือไม่ให้หนูมันอยู่ได้ครับอันนี้ก็ทอนมาจากไอตัวเป็นแคร่ไม้ที่ชาวบ้านเขาเอาไว้บนเตาไฟอะครับที่เอาไว้ตากพวกของแห้งตากอาหารบนเตาไฟก็เลยทอนมาแล้วก็เอามาใช้ครับนี้ก่อนที่จะขึ้นไปชั้น2ครับอยากให้ดูดีเทลตรงนี้นิดนึงนะครับผนังของห้องทำงานมีส่วนที่ผ่าทำเป็นฝาไหลด้วยฝาไหลครับตรงนี้มันก็จะรับลมตั้งแต่ทางด้านหน้าบ้านนะครับที่เราเปิดเป็นบานกระทุงเนี่ยลมมันก็จะโฟไปหาตัวหลังบ้านได้ครับจริงก็ถือว่าเป็นอันนี้เป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ครับมันปรับฟังก์ชันได้จะเป็นผนังทึบหรือจะเป็นช่องลมครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ฮะอยากให้ผาพูดถึงโครงสร้างนิดนึงก็จะเห็นว่านอกจากตรงแล้วมันก็จะมีไม้ที่แบบเหมือนมาเสริมอีกแกนนึงด้วยครับตัวก๊อบไม้ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของความแข็งแรงครับคือเหมือนว่าเป็นตัวผสานตัวตรงเนี่ยให้มันเป็นผืนเดียวกันเนื่องจากตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันรับน้ำหนักของตัวบันไดด้วยครับแล้วมันเป็นพื้นที่ยื่นมาจากตัวคานหลักนะครับตรงเนี้ยก็เลยต้องเสริมให้มันแข็งแรงขึ้นครับตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นแบบแพทเทิร์นที่เมื่อกี้ก็เลยสะดุดตาก็เลยถามนิดนึงคือเราก็เล่นให้มันสับวางครับคือจะเสริมเป็นตรงๆเป็นเส้นก็ได้แต่พอสับวางมันก็งามครับให้พูดถึงดีไซน์ส่วนของบันไดนิดนึงครับอันนี้เป็นบันไดกลางบ้านครับก็ผมไปซื้อบันไดเก่ามาลูกนอนครับก็คือถอดเอาบันไดเก่ามาแล้วก็เอามาดีไซน์ใหม่ครับอยากให้มันดูโปร่งโล่งอะครับก็เลยมีตัวซี่ราวเนี่ยค่อนข้างเล็กครับแล้วก็อยากให้ดูฐานของบันไดมันมีความหนาหน่อยก็เลยเสริมไอ้ตัวไม้เนี่ยแปะข้างตัวแม่บันไดมาครับอันนี้แฟนผมออกแบบบันไดครับแฟนก็เป็นสามีเหมือนกันใช่ครับโอเคครับแล้วก็ข้างใต้ก็จะมีห้องเก็บของเล็กๆด้วยนะครับครับตรงนี้ห้องเก็บของเล็กๆครับแล้วก็ส่วนที่ขึ้นไปตรงนี้นี่ก็เราก็โชว์ท้องบันไดใช่ครับว่าเป็นจุดหนึ่งที่โชว์ของตัวบ้านได้ครับเพราะมันอยู่กลางครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2นะครับได้ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับเมื่อกี้ผาก็มีบอกให้พี่ระวังหัวนิดนึง ก็จะเห็นว่าหลายๆส่วนเดินขึ้นมาอย่างตรงนี้เมื่อกี้หัวก็เกือบชนแต่ว่ามันก็ย้ำกลับไปที่คุยกันตอนแรกว่าพอสัดส่วนมันเป็นแบบนี้แล้วพี่รู้สึกว่าพี่อยู่ใกล้กับโครงสร้างอยู่ใกล้กับหลายๆส่วนมากแล้วก็เห็นดีเทลชัดเจนเลยนะครับจุดนี้จะเห็นว่ามันมีดีเทลของการเข้าไม้หรือว่าดีเทลของงานไม้ที่ค่อนข้างละเอียดหลายจุดเลยครับอยากให้ผาเล่าให้ฟังได้ไหมได้ครับอย่างดีเทลตรงหลังคาตรงนี้ครับเป็นหลังคาของโซนข้างหน้าครับซึ่งมันสอดเข้ามาเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับตัวหลังคาของชั้น2ครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะทำผนังชิดกับตัวเสาในตรงนี้เลยครับมันจะทึบครับผมต้องการให้มันโล่งคือเราเดินออกมาให้มันสามารถที่จะมองตัวข้างล่างได้ผมเลยผลักตัวผนังนะครับไปอยู่ข้างนอกมันก็เลยเกิดการที่ผนังเนี่ยมันอมตัวหลังคาไว้ครับมันก็จะได้ความโล่งตรงนี้อันนี้เป็นดีเทลค้ำยันนะครับที่1คือความแข็งแรงและ2ผมว่ามันสวยดีมันสร้างเส้นเฉียงครับคืออันนี้ตอนแรกก็ดูอยู่ว่าแบบมันเป็นส่วนของโครงสร้างด้วยเปล่าหรือว่าเป็นแบบงานตกแต่งอะไรอย่างงี้จริงๆไม่มีก็ได้ครับแต่มีก็ผมว่ามันก็สวยดีต่อเนื่องมาด้านนี้ครับก็จะเห็นว่ามันมีการดีไซน์ที่แบบเนี่ยไอ้ส่วนไม้ชิ้นพวกนี้ที่มันลงมาจะลงมาไม่สุดเนาะครับตรงเนี้ยก็จะเชื่อมโยงกับตัวของทางฝั่งหน้าบ้านนะครับที่เป็นตาแสงนะครับผมคิดว่าถ้ามันลงมาสุดเป็นตารางเนี่ย
มันจะดูเรียบๆไปครับก็เลยหยุดแค่ตรงกึ่งกลางนะครับมันก็มีดีเทลที่ดูแปลกตาดีส่วนนี้ก็คือเป็นมุ้งลวดลมผ่านได้ครับแบบนี้เป็นกระจกครับก็เราก็ต้องคำนึงถึงตอนฝนด้วยครับถ้าเกิดเป็นมุ้งลวดหมดเนี่ยฝนมันจะสาดครับคือส่วนที่อยู่บนหน่อยมันยังอยู่ใต้ชายคาที่ยื่นนะเราก็ทำเป็นมุ้งลวดได้ใช่ครับที่มีตัวโครงของผนังตรงเนี้ยนะครับนี่นะฮะครับมันจะเป็นตัวไม้หนีบขึ้นมารับตัวโครงเพราะว่าตรงโซนผนังฝั่งเนี้ยมันเป็นส่วนที่มีโครงของหลังคาครับจันทันเนี่ยมันต้องมาพึ่งคานตัวนี้เพราะฉะนั้นผนังเรามันจะมาชนเนี่ยตรงคานเนี่ยไม่ได้ครับก็เลยต้องมีก๊อบไม้เนี่ยเสริมขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อที่จะวางตัวโครงผนังไว้ด้านบนครับก็เป็นดีเทลที่คิดหน้างานครับงานไม้มันจะมีดีเทลที่คิดหน้างานเยอะเพราะว่าบางทีไม้เราสั้นไปอาจจะต้องต่อหรือว่าพอเขียนในแบบแต่พอมาสร้างจริงอ่ะระยะมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนครับมันก็จะมีดีเทลเล็กน้อยมีก๊อบไม้มาเสียบไม้ยื่นมาอะไรเยอะครับอีกอย่างหนึ่งคือฝั่งด้านนี้ครับมันจะมีจุดที่ตัวผนังมันขึ้นไปชนกับกระเบื้องครับซึ่งก็เห็นว่าตัวไม้นี่มันเหมือนจะต้องให้เป็นฟอร์มตามลอนเลยใช่ครับคือเราไม่ได้ใส่ฝ้านะครับเราต้องเอาตัวผนังไม้เนี่ยขึ้นไปชนท้องลอนเลยก็เลยต้องให้ช่างเนี่ยฉลุทีละแผ่นอันนี้ก็คือฉลุให้เป็นรูปร่างแบบนี้เลยใช่ครับฉลุทีละแผ่นเพื่อที่จะกันพวกนกกันอะไรเนาะครับแล้วก็พวกเสาต่างๆเราก็จะเห็นร่องรอยมันมีรอยบากรอยอะไรซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเสาหลายๆส่วนของบ้านอ่ะมันจะมีร่องรอยแบบนี้อยู่แล้วนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเราได้ไม้เก่ามาใช่ไหมครับส่วนของหลังคานี่ก็คือใช้เป็นลอนคู่นี้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ใช่ไหมครับซึ่งก็ไม่ได้มีฉนวนกันใช่ครับไม่มีฉนวนเพราะตอนกลางวันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าร้อนครับแต่เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตข้างบนเป็นหลักครับใช้ชีวิตข้างล่างแล้วก็อาจจะได้จากตรงนี้ที่มันช่วยระบายนิดนึงนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าห้องนอนครับอยากให้ผาพูดถึงผนังห้องนอนส่วนนี้จะเห็นว่าเราเอาโครงมาโชว์ด้านนอกนะครับใช่ครับอยากให้ผนังในห้องนอนเนี่ยมันเรียบครับมันเรียบก็เลยเอาโครงมาไว้ด้านนอกครับรวมถึงถ้ามองจากนอกบ้านมานะครับตรงหัวเตียงก็เป็นลักษณะเดียวกันคือตีฝาไว้ข้างในครับแล้วก็โชว์โครงสร้างไว้ข้างนอกครับก็จะเรียบแล้วก็มันก็จะไม่เก็บฝุ่นครับอันนี้พี่ก็เคยอย่างเห็นที่ร้านกาแฟติงมาจิกี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันใช่ครับคือพอข้างในเรียบมันก็จะแบบเวลาเราวางเฟอร์นิเจอร์อะไรมันก็จะแบบวางง่ายด้วยครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องนอนกันครับเห็นว่าช่วงนี้เริ่มมาดูนกอ่ะใช่ครับมันมีนกตัวหนึ่งมันสวยมากครับสีฟ้ามาเกาะก็เลยถ่ายรูปแล้วลองเสิร์ชดูก็รู้จักพันธุ์มันครับแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มดูตัวอื่นแล้วครับก็ลามไปตัวอื่นส่องดูตามทุ่งนาอย่างนี้เหรอใช่ครับก็ส่องดูตอนเช้าตื่นมากินกาแฟก็ส่องดูครับก็จดชื่อจดอะไรไว้มันบางทีมันก็ทำให้เรารู้ฤดูกาลนะครับอย่างนกกระยางนาเนี่ยก็จะมาช่วงที่เริ่มจะเข้าฝนพอมาถ่ายบ้านที่เชียงใหม่อ่ะรู้สึกว่าการพยายามจะสื่อสารกับธรรมชาติหรือว่าคือเราสามารถจะเรียนรู้อะไรจากธรรมชาติได้เยอะนะอย่างมีบ้านหลังนึงที่ไปถ่ายก็คือพอเขาเริ่มด้วยการฟื้นฟูนิเวศเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมีบ่อปุ๊บเราเริ่มเห็นรอยเท้าสัตว์อะไรเงี้ยมาใช่ครับพออยู่กับธรรมชาติผมว่ามันทำให้เราละเอียดขึ้นนะครับมันจะเห็นสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเนี่ยสนุกครับมันจะมีกิจกรรมครับวิวดีเลยนะตรงนี้คือด้วยเตียงที่เราก็วางฟูกกันที่พื้นเลยครับแล้วก็ตำแหน่งของหน้าต่างที่มันก็ลงมาถึงพื้นเลยอ่ะมันก็เอื้อต่อการที่เรานั่งในระดับนี้ครับพอทาไม้เป็นสีดำมันก็รู้สึกถึงการพักผ่อนนะครับรู้สึกว่ามันโดยองค์รวมมันมืดก็มาเปิดสว่างแค่ช่วงตรงนี้ครับแล้วก็ตรงหัวเตียงก็จะมีหน้าต่างที่เป็นแบบบานเกล็ดไม้นะครับจะเป็นบานกระดกครับปรับเปิดปรับปิดได้ก็เป็นดีเทลของบ้านสมัยก่อนก็มีครับ
ครับก็เลยหยิบเอามาใช้จะสังเกตว่าหัวเตียงอะครับผมจะยื่นผนังออกไปนอกช่วงเสาครับก็จะได้ความกว้างของห้องนอนกว้างเพิ่มมากขึ้นครับพอมันพื้นชั้น2ยื่นไปเนี่ยมันก็จะไปคุมตัวผนังชั้นล่างนิดนึงมาอย่างน้อยมันก็กันฝนที่มันจะย้อยลงครับตอนนี้ก็ชวนภูผาแล้วก็เมย์นะครับซึ่งก็เป็นแฟนเมย์เป็นสถาปนิกด้วยใช่ครับอย่างที่เราคุยไปนะครับก็ชวนมานั่งหลังบ้านนะครับเมื่อกี้มีเดินไปดูบริเวณครัวมันนิดนึงครับมันมีจุดนึงพี่ชอบมากเลยเป็นจุดที่เราเอาไว้ตากจานใช่ไหมใช่ครับก็ดีเทลนี้คือทำให้มันเป็นเหมือนระแนงไม้ยื่นออกไปนอกผนังครับแล้วเราล้างจานเสร็จแล้วก็เอาจานตากลงไปเลยน้ำมันก็จะหยดลงนอกบ้านครับก็ใช้งานแล้วก็เวิร์กดีครับคือพี่ว่าเป็นอะไรที่ง่ายแต่แบบดีมากเลยนะครับทีนี้พอเราได้ดูบ้านแล้วครับอยากจะถามทั้งผาแล้วก็ทั้งเมย์ว่าแบบหลังจากที่ได้อยู่ประมาณสัก5 ปีครับแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับมีความรู้สึกยังไงกับบ้านหลังนี้บ้างครับพอมันเป็นบ้านเราเองครับการออกแบบในครั้งแรกผมว่ามันได้ระดับหนึ่งครับแต่พอมาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยความคิดเรามันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปตามวัยครับบ้านมันก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปตามอายุของผู้อยู่ครับแล้วก็บางทีมันก็อาจจะมีเรื่องของธรรมชาติครับเรื่องของสัตว์เรื่องของหนูเรื่องอะไรอย่างที่บอกไปก็มีการปรับเปลี่ยนครับชานบ้านตอนแรกผมก็จะมีบ่อตรงกลางบ้านตอนแรกครับผมนึกออกเลยว่าตอนออกแบบบ้านเราจะดู reference เยอะเราคิดว่าถ้ามันมีบ่อตรงเนี้ยมันสวยแต่เราไม่ได้มองว่าพอมาใช้ชีวิตอยู่จริงๆอ่ะมันต้องเดินอ้อมนะแล้วมันก็จะเสียพื้นที่ตรงกลางไปครับเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับแม้กระทั่งผมที่เป็นคนออกแบบบ้านมาเยอะอย่างเงี้ยสุดท้ายเราดูรูปดูอะไรเยอะบางทีเราลืมคิดว่าเอาตัวเราไปอยู่มาใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงครับก็เลยมีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าตอนนี้ก็คือตัวพื้นมันสามารถจะยกเปิดขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหมใช่ครับยกเปิดขึ้นได้เก็บของด้านล่างครับสุดท้ายคือพอกลายมาเป็นพื้นที่กินข้าวพื้นที่ที่เพื่อนมานั่งได้มันก็แบบมันเห็นการใช้งานมันเห็นปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเยอะเลยใช่ครับแล้วมันได้พื้นที่ใช้งานเยอะครับแล้วความรู้สึกของเมย์ครับหลังจากที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ครับมีอะไรที่อยากจะแชร์บ้างครับที่จริงเหมือนตอนเราอยู่ครั้งแรกมันก็เกิดจากความต้องการของเราก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็เหมือนปรับเปลี่ยนเหมือนพอบ้านมันสร้างขึ้นมามันก็เป็นสิ่งก่อสร้างแต่ตัวเราอะสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานจากตัวเราได้ด้วยเหมือนกันจากที่ปรับเข้าหาบ้านเหมือนพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะที่เราแบบเหมือนวางไว้ว่าเราจะเป็นพื้นที่สำหรับอย่างนี้แต่สุดท้ายเราอยู่ปุ๊บแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงได้เหมือนพื้นที่บ้านมันยืดหยุ่นได้ทั้งหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าก็อยู่แล้วเราก็แฮปปี้อะไรจริงๆก็มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าคนอยู่เองก็ต้องปรับตามบ้านเหมือนกันถึงแม้ว่าตอนแรกเราสร้างบ้านมาเพื่อจะให้ตรงตามที่เราต้องการนะแต่พอมาอยู่จริงยังไงมันมีจุดที่เราต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ต้องเติบโตไปพร้อมกันครับแล้วอย่างถามเพิ่มว่าแบบในแนวทางการทำงานของยางนาเองครับจากวันนี้ไปจนถึงอนาคตผามองไว้เป็นยังไงบ้างครับแนวทางยางนาตอนนี้เนี่ยก็คือแนวทางหลักตั้งแต่แรกนะครับก็คือออกแบบโดยอิงอาศัยภูมิปัญญาพื้นถิ่นครับเรื่องของโครงสร้างไม้เรื่องของการสร้างช่างไม้แล้วก็สืบทอดเนี่ยองค์ความรู้เทคนิคเชิงช่างอันนี้คือพื้นฐานตอนแรกแล้วตอนนี้มันเปิดมา15 ปีแล้วครับก็ได้เริ่มขยับละคือเริ่มที่จะคิดว่ามีองค์ความรู้พอสมควรก็เริ่มที่จะเผยแผ่ความรู้ก็จะมีพวกการเวิร์กช็อปครับในชื่อว่าผามนะครับผามครับก็จะเปิดให้คนที่สนใจเรื่องงานไม้เนี่ยมาทำอย่างทำเก้าอี้ไม้อย่างเงี้ยครับก็คือไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างบ้านออกแบบบ้านอย่างเดียวครับเพราะผมเฟอร์นิเจอร์อะไรก็มีเพราะว่าบางทีผมคิดว่าคนชอบสไตล์บ้านพื้นถิ่นเยอะแต่ว่าเขาไม่ได้จะต้องการสร้างบ้านทุกคนแต่เขาอยากที่จะทำงานไม้ผ
ราะว่าไอ้ตัวการเวิร์กช็อปไม้มันก็ทำให้เขาได้ใกล้ชิดงานไม้หรือใกล้ชิดยางนามากขึ้นครับครับแล้วก็ให้พวกนักศึกษาเนี่ยมาดูงานครับที่ออฟฟิศก็จะมีโรงไม้ครับมีโรงไม้มีเครื่องไม้เครื่องมือมีตัดโมเดลบ้านจากไม้จริงครับพอตัดโมเดลบ้านจากไม้จริงเนี่ยมันก็ได้ใช้เครื่องมือคล้ายๆกับช่างครับก็คือเลื่อยซิลครับนี่ก็เป็นทิศทางที่คิดว่ายังนาจะขยับคือเริ่มที่จะเผยแพร่ครับจริงๆก็เห็นว่าสตูดิโอในเชียงใหม่ก็จะมีการจัดเวิร์กช็อปแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆพี่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราได้ส่งต่อองค์ความรู้อะไรอย่างนี้ด้วยหรือว่าจริงๆในมุมมองของผาเองคิดว่าการทำเวิร์กช็อปแบบเนี้ยจุดประสงค์หลักมันคืออะไรจริงๆจุดประสงค์หลักเลยคือมันเริ่มต้นจากนอกจากอยากจะเผยแพร่แล้วเนี่ยคือมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของรายได้ด้วยครับคือช่างเขาก็จะมีรายได้เพิ่มจากการที่เขามาเป็นวิทยากรมาเป็นคนสอนผมว่าช่างอ่ะสำคัญครับพอเราให้พื้นที่เขาในการสอนหรือยกเขาขึ้นมาเป็นครูอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเขามีคุณค่าขึ้นครับก็เป็นพื้นที่ที่ให้ช่างเขาได้รู้สึกภูมิใจในองค์ความรู้ของเขาครับก็เป็นการเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่หรือคนที่สนใจอาจจะเป็นสังคมเล็กๆนะครับที่คนชอบงานไม้ครับได้มาแลกเปลี่ยนกันครับเราวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเยี่ยมบ้านของผากับเมย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวหวังว่าถ้ามีโอกาสมาเชียงใหม่ครั้งหนึ่งก็อาจจะได้เจอกับเท่งแล้วก็ดนด้วยครับเดี๋ยวครั้งหน้าพาไปเที่ยวที่ออฟฟิศครับโอเคครับ